ลิปที่แล้วเราก็ได้พูดถึงตึกสวีทไปแล้วแต่วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับตึกแถวในประเทศไทยบ้างเพราะว่าเวลาเราขับรถไปไหนเนี่ยในกรุงเทพหรือว่าในต่างจังหวัดก็จะเห็นตึกแถวเต็มไปหมดในประเทศไทยซึ่งแต่ละตึกแถวนั้นก็จะถอดแบบออกมาให้เหมือนกันหมดหน้าตาตึกเหมือนกันคล้ายกันแล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่พวกเราเห็นจนชินตาแทบจะทุก100 เมตรเดินไปล็อกไหนซอยไหนย่านไหนในเมืองกรุงก็ต้องเจอนั่นก็คือตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์อาคารปูนที่มี3-4 ชั้นหน้าแคบๆเข้าไปด้านในเป็นพื้นที่ลึกๆที่ข้างล่างเปิดเป็นร้านโชว์หวยร้านซ่อมมอไซค์หรือร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วข้างบนเป็นที่พักอาศัยสิ่งก่อสร้างเฉยๆที่เราเดินผ่านทุกวันในอดีตมันคือนวัตกรรมเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจไทยและเป็นเครื่องจักรผลิตมหาเศรษฐียุคบุกเบิกของประเทศมานับไม่ถ้วนจากจุดสูงสุดที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของวันนี้ตึกแถวเมืองกรุงกำลังเข้าสู่ภาวะลมหายใจที่โรยรินและอาจกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากถนนสายหลักนี่คือเรื่องราวประวัติศาสตร์100 ปีของตึกแถวไทยย้อนเวลากลับไปแล้วหลัง100 ปีก่อนในช่วงรอยต่อระหว่างรัชกาลที่ 4และรัชกาลที่ 5วิถีชีวิตของชาวบางกอกเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากเดิมที่เคยพึ่งพาแม่น้ำลำคลองเป็นหลักสัญจรด้วยเรือค้าขายด้วยแพริมน้ำเมืองกรุงเริ่มเปลี่ยนทิศทางหันมาพัฒนาการคมนาคมทางบกมีการตัดถนนสายแรกขึ้นมานั่นคือถนนเจริญกรุงตามมาด้วยถนนบำรุงเมืองและถนนเฟื่องนครเมื่อมีการสร้างถนนวัฒนธรรมการอยู่อาศัยก็ต้องเปลี่ยนตามจากเรือนแพริมน้ำก็หยับขึ้นมาสร้างอาคารบนบกและนั่นคือจุดเริ่มต้นของตึกแถวรุ่นแรกในประเทศไทยซึ่งกลุ่มคนที่เข้ามาปลูกเบิกและใช้งานตึกแถวได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือพ่อค้าชาวจีนที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารและแสวงโชคในประเทศไทยในยุคนั้นตึกแถวเปรียบเสมือนโมเดลมิกซ์ยูสหรือการใช้พื้นที่ใช้สอยที่แบบผสมผสานที่ล้ำหน้ามากๆชั้นล่างสุดทำหน้าที่เป็นหน้าต่างบานใหญ่รับลูกค้าเป็นหน้าร้านค้าขายสารพัดสิ่งตั้งแต่ร้านโชว์หวยร้านขายยาจีนร้านขายข้าวสารส่วนชั้น2ชั้น3และชั้น4จะถูกกั้นเป็นห้องพักอาศัยของครอบครัวใหญ่นี่คือโมเดลการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ทรงพลังมากที่สุดเพราะบ้านกับที่ทำงานก็คือที่เดียวกันไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไม่ต้องจ่ายค่าเช่าซ้ำซ้อนและที่สำคัญมันทำให้ชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากเติบโตไปพร้อมๆกันหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมตึกแถวส่วนใหญ่ถึงต้องมีรูปร่างทรงแปลกๆคือหน้าแคบมากบางคูหากว้างแค่ 3.5 ถึง 4 เมตรแต่ยาวลึกเข้าไปข้างหลังจนดูเหมือนกล่องไม้ขีดคำตอบของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นหรือรสนิยมทางสถาปัตยกรรมเลยแต่มันเป็นเรื่องของภาษีในอดีตการจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดินของรัฐจะคำนวณจากความกว้างของหน้าบ้านที่ติดถนนใหญ่เป็นหลักยิ่งมีหน้าบ้านกว้างเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องจ่ายภาษีแพงขึ้นเท่านั้นพ่อค้าชาวจีนผู้เฉลียวฉลาดในยุคนั้นเลยใช้วิธีแก้เกมด้วยการบีบหน้าตึกของตัวเองให้แคบที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจ่ายภาษีให้น้อยที่สุดแล้วใช้วิธีขยายพื้นที่ใช้สอยด้วยการสร้างดิ่งลึกเข้าไปข้างหลังแทนยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งดีจนบางตึกข้างหน้าดูแคบๆแต่พอเดินเข้าไปภายในตึกกลับยาวจนเกือบทะลุไปอีกซอยหนึ่งเทคนิคการเซฟเงินในกระเป๋าข้อนี้แหละที่กลายเป็นอัตลักษณ์และโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมของตึกแถวไทยที่เราเห็นกันจนชินตามาถึงปัจจุบันนี้ต่อมาช่วงปีพ.ศ. 2500 ถึง 2530 นี่คือยุคทองของตึกแถวอย่างแท้จริงเป็นยุคที่กรุงเทพขยายตัวแบบก้าวกระโดดมีการถมคลองสายเก่าเพื่อเปลี่ยนเป็นถนนสายหลักขยายเลนจราจรและกระจายเส้นทางออกไปชานเมืองพื้นที่ริม2 ฝั่งถนนจึงกลายเป็นทำเลทองที่ใครก็อยากแย่งชิงถ้าตระกูลไหนสามารถจับจองหรือซื้อตึกแถวที่ติดถนนใหญ่ได้มันแทบจะเป็นการการันตีความมั่นคงและส่งต่อความรวย
ให้ลูกหลานได้เป็น10ปีนอกจากนี้ตึกแถวยังได้รับอานิสงส์ครั้งใหญ่จากการจัดระเบียบผังเมืองในอดีตในยุคที่กรุงเทพเริ่มมีปัญหาการจราจรติดขัดและมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหามเล่แผงลอยยึดพื้นที่ทางเท้าในการทำมาหากินจนหนาแน่นรัฐบาลในหลายยุคจึงได้เริ่มมาตรการขอความร่วมมือและจัดระเบียบเมืองดึงให้พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ขยับขยายเปลี่ยนผ่านจากการขายของริมฟุตบาทเข้ามาเช่าหรือซื้ออาคารตึกแถวเพื่อตั้งเป็นร้านค้าที่เป็นหลักเป็นแหล่งถาวรมาตรการนี้ยิ่งทำให้ตึกแถวกลายเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจเป็นแหล่งรวมของกินของใช้ร้านซ่อมแซมสารพัดสิ่งชุมชนรอบๆตึกแถวจึงมีความผูกพันกันมากภาพของอาม่านั่งเฝ้าร้านข้างๆลูกๆวิ่งเล่นอยู่ชั้น2จึงเป็นภาพที่สะท้อนความสุขและความรุ่งเรืองของคนชนชั้นกลางในกรุงเทพยุคนั้นได้ดีที่สุดแต่ถ้าว่าโลกหมุนไปไม่มีวันหยุดนิ่งพอเริ่มก้าวสู่ยุคปลายปีพ.ศ. 2530 เป็นต้นมาสัญญาณความร่วงโรยของตึกแถวก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆปัจจัยแรกและเป็นปัญหาคลาสสิกที่สุดของตึกแถวริมถนนก็คือที่จอดรถพอเมืองโตขึ้นรถยนต์เยอะขึ้นกฎจราจรเริ่มเข้มงวดมีการตีเส้นขาวแดงห้ามจอดหน้าตึกขยายเลนรถเมล์หรือการสร้างสะพานข้ามแยกและทางด่วนที่ทำให้คนขับรถผ่านไปเลยโดยไม่ต้องแวะข้างทางตึกแถวริมถนนที่เคยมีคนเดินพลุกพล่านก็เริ่มค่อยๆถูกตัดขาดจากลูกค้าแต่มันฮุกสำคัญที่ทำให้ตึกแถวกระทบอย่างรุนแรงคือการมาถึงของ Modern Trade ทั้งห้างสรรพสินค้าติดแอร์ขนาดใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงที่ขยายตัวไปทุกซอกตึกพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปทันทีคนเมืองชอบความสะดวกสบายชอบเดินห้างที่แอร์เย็นๆมีที่จอดรถกว้างขวางสะอาดได้มาตรฐานร้านชัวร์ห่วยและ SME ในตึกแถวจึงทยอยปิดตัวลงเพราะสู้ระบบทุนใหญ่ไม่ไหวการมาถึงของรถไฟฟ้า BTS และ MRT ยิ่งตอกย้ำการเปลี่ยนผ่านวิถีชีวิตของคนกรุงย้ายจากริมฟุตบาทขึ้นไปอยู่บนสถานีและสกายวอล์กคอนโดมิเนียมสูงเสียดฟ้ากลายเป็นทางเลือกใหม่ที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ออกจากตึกแถวสถิติการก่อสร้างตึกแถวในกรุงเทพลดฮวบลงจนเหลือเพียงแค่1%เท่านั้นในปัจจุบันตึกแถวหลายแห่งกลายเป็นตึกตาบอดถูกโครงสร้างรถไฟฟ้าบดบังแสงแดดและสายตาปล่อยทิ้งร้างทรุดโทรมและขาดการรีโนเวทเพราะเจ้าของเดิมอาจจะสู้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมโครงสร้างเก่าไม่ไหวจนกลายเป็นเพียงพื้นที่เก็บสต็อกสินค้าชั่วคราวเท่านั้นในความเงียบเหงาและล่วงโรยนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าตึกแถวจะไม่มีทางรอดซะทีเดียวปัจจุบันเริ่มมีกระแสที่เรียกว่า gentrification หรือการเอาอันเก่าไปเป็นอันใหม่ชูชีวิตตึกแถวโบราณด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์กลุ่มคนรุ่นใหม่และนักออกแบบเริ่มมองเห็นว่าแม้ภายนอกตึกแถวจะดูโทรมไปตามกาลเวลาแต่ในเชิงวิศวกรรมโครงสร้างปูนและคานเหล็กของตึกยุคเก่ามีความแข็งแรงทนทานมากและที่สำคัญมันตั้งอยู่ในทำเลที่เป็นไข่แดงหรือจุดยุทธศาสตร์ใจกลางเมืองเก่าหลังจากนั้นจึงเริ่มได้เห็นตึกแถวในย่านประวัติศาสตร์อย่างเจริญกรุงทรงวาดตลาดน้อยหรือแม้แต่3ย่านถูกนำมาลื้อไส้ในออกทั้งหมดคงเหลือไว้เพียงเปลือกนอกที่มีมนต์ขลังของอดีตแล้วใส่ฟังก์ชันการใช้งานใหม่ๆเข้าไปเปลี่ยนตึกแถวเฉยๆให้กลายเป็นคาเฟ่สุดฮิตแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะโฮเทลลับๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือแม้กระทั่งออฟฟิศของสตาร์ทอัพรุ่นใหม่การปรับตัวหรือฟื้นคุณค่าเดิมภาษานวัตกรรมใหม่คือหนทางที่ทำให้ตึกแถวบางกลุ่มยังคงมีลมหายใจและสามารถทำเงินในยุคดิจิทัลได้ต่อไปเรื่องราวของตึกแถวเมืองกรุงอาจเป็นภาพสะท้อนชีวิตและสัจธรรมของพวกเราทุกคนสิ่งที่เคยดีที่สุดรุ่งเรืองที่สุดและตอบโจทย์ที่สุดในยุคหนึ่งวันหนึ่งเมื่อปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยนไปมันก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การมีผนังปูนที่หนาแน่นแข็งแรงจนขยับเขยื้อนไปได้แต่คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับจังหวะการหมุนของโลกที่เปลี่ยนไปตั้งหาก